ลูกเองกับมือจนสวยขนาดเนี้ยฝีมือพอใช้ได้ไหมคะ มาทำความรู้จักกับต้นไม้ที่ซาร่าไทยนำมาฝากท่านผู้ชมที่น่ารักในวันนี้กันค่ะวันนี้เสนอตอนเบญจมาศปิงปองค่ะดอกไม้ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและกำลังได้รับความนิยมอย่างมากเพราะว่ามีดอกกลมๆคล้ายกับลูกปิงปองที่มีหลายสีสวยงามสดใสแถมยังเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงความสุขความหวังและมิตรภาพได้ด้วยค่ะดังนั้นเพื่อนๆสามารถนำดอกไม้มงคลชนิดนี้ไปมอบให้ใครสักคนที่เขากำลังต้องการกำลังใจจากเราอยู่นะคะอีกทั้งยังเป็นดอกไม้ที่กินได้ด้วยนะคะคือเราใช้เฉพาะกลีบดอกของเขาค่ะมาประดับตกแต่งอาหารให้สวยงามยิ่งขึ้นเช่นนำไปโรยบนซุปหรือว่าแต่งจานซาซิมิเป็นต้นค่ะแต่จะไม่ใช้เกสรนะคะเพราะว่ามีรสขมค่ะแล้วยังตัดดอกมาประดับแจกันได้อีกด้วยนะคะเพราะว่าสวยทนอยู่ได้นานหลาย10 วันเลยค่ะเลิศซะจริงๆเลยนะเจ้าต้นไม้ชนิดเนี้ยเบญจมาศปิงปองหรือว่าที่บางคนเรียกว่าดอกปิงปองเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันด้วยรูปลักษณ์ที่ดูตะมุตะมิแล้วก็มีความหมายดีด้วยสื่อถึงความรักที่มั่นคงและยั่งยืนได้ด้วยค่ะและนี่คือลักษณะที่แตกต่างจากเบญจมาศทั่วไปค่ะ 1. ลักษณะรูปทรงดอกกลมแน่นเหมือนลูกปิงปองไม่ได้เป็นกลีบกระจายออกข้างเหมือนกับเบญจมาศสายพันธุ์อื่นๆมีกลีบดอกขนาดเล็กจำนวนมากเรียงซ้อนกันแน่นถนัดตาจากใจกลางดอกออกมาจนเป็นรูปทรงกลม 2. สีสันของเบญจมาศปิงปองมีหลายสีให้เลือกซึ่งแต่ละสีก็มีความรู้สึกที่ต่างกันไปนะคะอย่างเช่นสีขาวเป็นสีดั้งเดิมที่นิยมที่สุดเพราะว่าดูสะอาดตาเหมือนลูกปิงปองจริงๆส่วนสีเหลืองจะให้ความรู้สึกสดใสส่วนสีชมพูหรือว่าสีม่วงก็จะดูอ่อนหวานละมุนนิยมใช้ในงานแต่งงานค่ะส่วนสีเขียวก็มีนะคะให้ความรู้สึกแปลกตาแล้วก็เป็นโมเดิร์นดีค่ะข้อที่ 3 ลำต้นและใบมีก้านดอกที่แข็งแรงแล้วก็ตรงเพื่อรองรับน้ำหนักของดอกทรงกลมที่ค่อนข้างจะแน่นใบมีลักษณะเป็นหยักเป็นแฉกสีเขียวเข้มผิวสัมผัสค่อนข้างสากตามแบบฉบับของพืชตระกูลเบญจมาศเนี่ยแหละค่ะลำต้นมีลักษณะตั้งตรงแล้วก็แข็งแรงมากเนื่องจากถูกคัดเลือกสายพันธุ์มาเป็นไม้ตัดดอกลำต้นจึงต้องตรงเป็นพิเศษเพื่อที่จะให้จัดช่อดอกได้ง่ายบริเวณโคนต้นจะมีลักษณะกึ่งเนื้อไม้เมื่ออายุมากขึ้นส่วนปลายยอดจะมีความอ่อนนุ่มและเป็นสีเขียวสดโดยทั่วไปหากปลูกเพื่อตัดดอกลำต้นก็จะถูกเลี้ยงให้สูงประมาณ50-80 เซนติเมตรค่ะสีของลำต้นสีเขียวเข้มตลอดทั้งต้นซึ่งเป็นตัวบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์และช่วยขับเน้นสีสันของดอกปิงปองให้ดูเด่นชัดมากขึ้นมักมีขนอ่อนๆปกคลุมอยู่เล็กน้อยทำให้รู้สึกสากมือเมื่อสัมผัสและตามข้อของลำต้นก็จะเป็นจุดนะคะตรงนั้นมันจะมีใบแตกออกมาค่ะในการปลูกเชิงพาณิชย์มักจะมีการเด็ดยอดเพื่อเป็นการบังคับให้ลำต้นแตกกิ่งข้างหรือว่าในกรณีของปิงปองเกรดพรีเมียมก็จะเลี้ยงแบบให้1ลำต้นมีเพียงดอกเดียวใหญ่ๆไปเลยเพื่อให้ดอกมีทรงกลมที่สมบูรณ์และเลิศที่สุดค่ะแต่ว่ากิ่งก้านค่อนข้างจะหักง่ายอยู่นะคะไม่เป็นไรหักเราก็เอาไปปักช้ำต่อได้ค่ะจุดเด่นๆที่ทำให้คนเรารักดอกปิงปองก็คือความอดทนเพราะว่าเป็นไม้ที่อึดมากๆหลังจากตัดมาปักแจกันแล้วสามารถอยู่กับเราได้นานถึง 2-3 สัปดาห์เลยนะคะถ้ามันเปลี่ยนน้ำแล้วก็ตัดปลายก้านทำให้คุ้มค่ามากในการที่จะนำมาตกแต่งบ้านค่ะรู้ไหมคะว่าดอกเบญจมาศปิงปองสามารถนำมาตกแต่งเป็นรูปหน้าสัตว์ต่างๆได้เช่นหน้าสุนัขหรือว่าหน้ากระต่ายเพราะว่ารูปทรงกลมของมันเอื้อต่อการใส่หูใส่ตามากๆเลยค่ะวิธีการที่เราจะดูแลต้นเบญจมาศปิงปองนะคะ 1. คือแสงแดดเขาชอบแสงแดดจัดแต่ว่าไม่ชอบความร้อนจัดนะคะเขาต้องการแสงแดดอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อวันเพื่อให้ดอกฟอร์มตัวสวย
แต่ถ้าปลูกในเมืองไทยก็ควรจะวางในจุดที่ได้รับแสงแดดเช้าจนถึงเที่ยงแล้วมีร่มรำไรช่วงบ่ายเพื่อป้องกันกลีบดอกไหม้ค่ะ 2. การรดน้ำจะต้องพอดีค่ะคือให้รดที่โคนต้นห้ามรดน้ำโดนดอกโดยตรงเพราะจะทำให้ดอกเน่าหรือว่าช้ำง่ายชอบดินชื้นแต่ไม่แฉะควรจะรดน้ำเมื่อหน้าดินเริ่มแห้งปกติก็รดวันละครั้งในช่วงเช้าระวังอย่าปล่อยให้มีน้ำขังในกระถางเพราะว่ารากจะเน่าง่ายค่ะข้อที่ 3 ควรปลูกด้วยดินร่วนที่ผสมวัสดุโปร่งๆนะคะเช่นกาบมะพร้าวสับหรือว่าเพอร์ไลท์เพื่อให้มีการระบายน้ำได้ดีนั่นเองนะคะและควรจะมีรูระบายน้ำที่ก้นกระถางให้เพียงพอด้วยข้อที่ 4 ปุ๋ยช่วงที่ยังไม่บานให้ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอเช่น16 16 16เดือนละครั้งนะคะแต่เมื่อเริ่มเห็นตุ่มดอกก็ให้สลับมาใช้ปุ๋ยที่มีตัวหลังสูงเพื่อบำรุงดอกค่ะเมื่อดอกเริ่มเหี่ยวก็ให้ตัดทิ้งทันทีเพื่อให้ต้นไม่เสียสารอาหารและกระตุ้นการแตกยอดใหม่การตัดดอกมาปักแจกันให้เราตัดเฉียง45องศาแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันพร้อมใส่อาหารของดอกไม้หรือว่าน้ำตาลทรายเล็กน้อยจะช่วยให้ดอกกลมสวยอยู่ได้นานถึง2 สัปดาห์เลยค่ะหากเพื่อนๆคนไหนต้องการจะขยายพันธุ์เบญจมาศปิงปองสามารถเลือกทำได้3วิธีด้วยกันนะคะคือ 1. การปักชำยอดค่ะวิธีนี้นิยมทำกันมากที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นวิธีที่ทำง่ายแล้วก็ได้ผลเร็วที่สุดคือให้เราเลือกยอดที่สมบูรณ์ยาวสักประมาณ10เซนติเมตรนะคะเด็ดใบส่วนล่างออกแล้วก็ปักลงไปในวัสดุปลูกค่ะเช่นแกลบเผาผสมกับขุยมะพร้าวจากนั้นก็จะมีรากงอกออกมาภายใน14วันค่ะเทคนิคนะคะเวลาหลังจากตัดกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ผึ่งลมไว้สักพักนะคะค่อยนำไปปักชำแล้วก็อย่าให้น้ำขังนะคะไม่งั้นกิ่งจะเน่าค่ะวิธีที่2ก็คือการแยกหน่อค่ะคือเมื่อต้นเบญจมาศปิงปองเขาโตเต็มที่นะคะเขาจะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาที่โคนต้นค่ะเราสามารถที่จะขุดก่อขึ้นมาได้เลยนะคะจากนั้นก็ใช้มีดคมๆสะอาดแยกหน่อที่มีรากติดอยู่ด้วยนะคะแล้วนำมาปลูกใหม่ได้เลยจ้าส่วนวิธีที่3ก็คือวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะถึงแม้ว่าต้นเบญจมาศจะสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยเมล็ดก็ตามนะคะแต่สำหรับพันธุ์ปิงปองนั้นมักจะไม่นิยมใช้วิธีนี้ค่ะเพราะว่าเมล็ดมันหายากและอีกอย่างหนึ่งต้นที่เกิดใหม่ก็อาจจะมีรูปทรงดอกหรือว่าสีที่กลายพันธุ์ไปจากเดิมได้ค่ะอาจจะไม่เป็นก้อนกลมสวยเหมือนต้นแม่นะคะทุกคนคะเบญจมาศปิงปองอาจจะดูบอบบางแต่ถ้าเราเข้าใจเขาก็พร้อมจะบานเป็นรอยยิ้มกลมๆให้เราได้ทุกวันนะคะถ้าคุณไม่อยากพลาดเทคนิคดูแลดอกไม้ให้น่ารักแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้นะคะมาเปลี่ยนสวนที่บ้านให้กลายเป็นทุ่งปิงปองไปด้วยกันค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะชอบปิงปองสีไหนมากที่สุดคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ Thank you.